ยังไม่ได้ปิดหน้าตรงหน้าต่างเลยนะเปิดปุ๊บคือแอร์เย็นแบบมาเลยเนี่ยถ้ามันเปิด พัดลมมี2 อันมันเปิดใบพัดอยู่แล้ว